เกือบทั่วทุกภาคนะครับกรณีอย่างนี้เนี่ยจะทำให้มีลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นมีพายุลมแรงมีลูกเห็บมีฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยกระบวนการทั้งหมดนี้จะเริ่มจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับจากนั้นมันจะค่อยๆขยับเข้ามาภาคตะวันออกจะเป็นลำดับถัดไปภาคกลางทางด้านซีกตะวันออกรวมทั้งไล่เรื่อยๆขึ้นไปจนกระทั่งถึงในทางภาคเหนือตอนล่างนะครับส่วนในทางภาคเหนือนั้นจะมีอีกตัวการหนึ่งเข้ามาเสริมทางด้านตอนบนนั่นก็คือลักษณะของคลื่นกระแสลมตะวันตกนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะอากาศเย็นที่มาจากทางด้านหิมาลัยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยจากที่เราได้ตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาผมจะขออนุญาตนำเรียนเกินกว่าข่าวที่แจกให้ท่านด้วยนะครับก็คือว่าเราจะมองไปจนกระทั่งถึงวันเริ่มต้นพระราชพิธีคือในวันที่ 4 ด้วยนะฮะโดยลักษณะอากาศหลังจาก 26 27 28 3 วันนี้แล้วที่จะมีลักษณะอากาศรุนแรงเกิดขึ้นนะครับวันที่ 29 30 1 2 3เนี่ยมันเป็นช่วงที่ความรุนแรงของสภาวะอากาศนั้นเบาบางลงนะครับพอเบาบางลงเนี่ยมันจะกลับมาเป็นลักษณะของอากาศร้อนอีกครั้งหนึ่งนะในทั่วทุกภูมิภาคยกเว้นทางภาคใต้นะครับความร้อนจะมากอยู่ในทางภาคเหนือกับทางภาคกลางตอนบนรวมทั้งอีสานตอนบนเหมือนเดิมนะครับเป็นลักษณะของรูปแบบของพายุขออภัยครับรูปแบบของฤดูร้อนเหมือนเดิมแล้วประมาณวันที่3นะครับวันที่3วันที่4ผมมองถึงวันที่4ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าช่วง 5 6 7 นั้นจะเป็นพระราชพิธีเดี๋ยวเราจะมีพิเศษเฉพาะทีหนึ่งที่จะต้องดูให้ละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นในช่วงประมาณวันที่3วันที่4เนี่ยลักษณะของอากาศที่รุนแรงมันจะกลับมาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่ามันจะเป็นช่วงพระราชพิธีพอดีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะการเกิดในเบื้องต้นในวันที่4เนี่ยเรามองเห็นแล้วว่ามันจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองและฝนตกค่อนข้างเยอะนะอันนี้จะเป็นอุปสรรคในเรื่องของกระบวนการใดๆหรือว่าขั้นตอนพิธีการสำหรับพี่น้องต่างจังหวัดที่อาจจะร่วมงานต่างๆนะครับหรือว่าผู้ที่จะเดินทางเข้ามาเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีนะฮะอันนี้ก็จะต้องเตือนพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเดินทางนะครับแล้วก็การประกอบพิธีกรรมต่างๆกลางแจ้งก็จะมีผลกระทบนะครับแล้วก็ขอย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 26 27 ก็คือวันนี้นะแล้วก็วันพรุ่งนี้ซึ่งจะมีข่าวออกมาค่อนข้างมากในเรื่องของการที่มีพระอาทิตย์ตั้งฉากแล้วก็มีการสอบถามกันมาค่อนข้างเยอะว่าจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดหรือไม่นะครับอันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาขอกลับเรียนพี่น้องประชาชนว่าในวันที่ 27 นั้นแนวโคจรของดวงอาทิตย์ก็คือว่าตั้งแต่ตะวันออกจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกไปในทางตะวันตกนี้ถ้าเราขีดเส้นตรงเนี่ยเส้นตรงนี้จะมาพาดผ่านที่กรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นการโคจรของแนวดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะโคจรมาแล้วจะมาตรงศีรษะของคนกรุงเทพมหานครในวันที่ 27 นะครับเพราะฉะนั้นบางทีก็จะมีผู้เรียกกันเล่นๆว่าเป็นวันไร้เงานะที่จริงมันไม่ใช่แต่มันเงามันอยู่ตรงเท้าเราพอดีนะถ้าก้มลงมองก็จะเห็นนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยคำถามต่อไปนะฮะคำถามต่อไปบอกว่ามันจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดหรือไม่นะครับคำตอบชัดเจนคือว่าไม่นะฮะวันที่ 27 นี้กรุงเทพมหานครจะไม่ได้เป็นวันที่ร้อนที่สุดเหตุผลมี2-3 อย่างนะครับอันที่1ก็คือว่าวันนั้นจะมีฝนตกนะครับแล้วมีเมฆมากนะครับอันที่2อันที่3ถ้าหากว่ามีฝนตกลงมาเนี่ยมันจะคลายร้อนแล้วนอกจากนี้เนี่ยในวันที่ 27 วันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีลมพัดพอสมควรลมจะไม่นิ่งนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการที่มันจะร้อนจัดหรือร้อนที่สุดได้เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบหนึ่งนั่นก็คือลักษณะของความร้อนสะสมก่อนที่จะมาวันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าถ้าสมมุติว่าวันที่ 27 มันจะเป็นวันที่พระอาทิตย์ตั้งฉากแล้วร้อนเนี่ยถ้าหากว่า 25 26 นี่ฝนตกโครมมาอย่างเงี้ยวันที่ 27 ไม่มีฝนเลยวันนั้นจะร้อนไหมท่านคิดดูนะฮะแล้วเป็นยังเมฆยังเยอะอยู่อย่างเงี้ยนะครับถ้ามันจะร้อนได้มันกรณีอย่างนี้ก็คือว่าจะต้องร้อนต่อเนื่องมาเป็นสัปดาห์นะครับแล้วอุณหภูมิจะไต่ขึ้นมามากทีเดียวจากนั้นวันที่ 27 ต้องไม่มีเมฆฝนก็ต้องไม่ตก
นะครับลมต้องนิ่งๆด้วยนะฮะแล้วถ้าวันนั้นอุบัติการซ้ำซ้อนถ้าเกิดว่ามีการจมตัวของอากาศด้านบนมีการปิดกั้นลงมาอีกครั้งหนึ่งนี่ก็จะร้อนสุดๆนะครับแล้วประเด็นสุดท้ายกรณีที่ถ้าหากกรุงเทพมหานครมีอะไรล้อมรอบนะฮะแต่ตรงนี้มันไม่มีนะครับแล้วสภาพพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่งในที่ราบภาคกลางนะครับฝากเตือนย้ำอีกนิดนึงในกรณีที่26-27จะเห็นว่าลักษณะของพายุฤดูร้อนถ้าหากมีการเคลื่อนตัวเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความรุนแรงมากขึ้นเหตุผลที่สำคัญก็คือว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยสภาพของอากาศสภาพของบรรยากาศนั้นจะมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณข้างเคียงนะเหตุผลเนื่องจากอาจจะมีในเรื่องของการจราจรอันที่1อันที่2ตึกรามบ้านช่องเยอะกว่าบริเวณใกล้เคียงนะครับ3มีเรื่องของความร้อนที่ออกมาจากเครื่องปรับอากาศอะไรต่างๆนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับบริเวณชานเมืองที่บ้านเรือนราษฎรไม่หนาแน่นมากนักเนี่ยกรุงเทพมหานครจะถือว่าเป็นจุดที่ร้อนที่สุดถ้าเราเอาความร้อนของกรุงเทพเนี่ยมากองให้มันเป็นรูปกราฟขึ้นไปเราเห็นว่าเป็นกราฟขึ้นมาแล้วพอถึงกรุงเทพมหานครมันจะเป็นภูเขาขึ้นมานะครับแล้วก็จะลดลงตามนั้นอันนี้เราเรียกกันว่า heat island หรืออาจจะเคยได้ยินคำว่าเกาะความร้อนนะครับอันนี้จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาสภาพอากาศเย็นอากาศอื่นเวลาเข้ามาถึงกรุงเทพเนี่ยมันจะเกิดการยกตัวได้ดีมากกว่าบริเวณข้างเคียงอันนี้จะเห็นถ้าเราสังเกตตอนฤดูฝนนะครับในช่วงเย็นๆ4 โมงเนี่ยจะตั้งเขามาจากราชบุรีนะจะเข้ามาจากทางลาดนครปฐมราชบุรีพอมาถึงกรุงเทพมหานครความรุนแรงมันจะเพิ่มขึ้นเหตุผลก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวหลักตอนนี้ครับการเกิดพายุฤดูร้อนเมื่อวานที่ดอนเมืองครับอันนี้เป็นฝนเฉพาะกลุ่มใช่ไหมครับหรือว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นมันจะมี2-3อย่างนะครับเมื่อวานนี้โดยลักษณะของมันมีลักษณะแนวลมผมไม่อยากจะใช้ลมสอบเดี๋ยวจะถามผมต่อว่าสอบได้หรือสอบตกนะฮะลักษณะคือลมเนี่ยมันเป็นแนวลมที่พัดรวมเข้าหากันอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้มันจะเอาความชื้นเข้ามารวมกันเข้าหากันนอกจากนี้เนี่ยคือถ้าหากว่าทางตอนล่างของกรุงเทพมันมีลมหลายกระแสรวมเข้ามาเนี่ยกว่าจะรวมกันเสร็จมันก็พัดต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะไปรวมกันชัดเจนจริงๆก็อยู่ทางด้านตอนบนของกรุงเทพมหานครซึ่งเมื่อวานนี้ชัดเจนว่ามันก่อตัวขึ้นในแนวทางตอนเหนือของกรุงเทพมหานครนะครับขณะเดียวกันก็มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับจะเป็นอากาศเย็นมวลหนึ่งที่มาจากทางตอนล่างๆนะครับเสริมเข้ามาด้วยก็เลยทำให้มีลักษณะอากาศรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่จำกัดนะไม่ได้อย่างเมื่อวานนี้ไม่ได้ตกที่อื่นทั่วไปอะไรต่างๆนะแต่ว่ามันอยู่กลุ่มนั้นกลุ่มเดียวนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการเกิดไม่นานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความรุนแรงเมื่อวานนี้ผมไม่แน่ใจว่าความเร็วลมสูงสุดของที่เราตรวจวัดได้ประมาณกี่น็อตแต่เท่าที่ได้รับทราบเนี่ยผมดูว่าประมาณ50ไม่ใช่55หรือ53ใช่ไหมประมาณ53น็อต53น็อตนี่แปลงเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะอยู่ได้ประมาณสักประมาณ7-80หรือ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าเป็นความเร็วลมสูงสุดขนาดนี้มันก็เทียบเข้าสู่สเกลของพายุมันจะอยู่ในสเกลของพายุโซนร้อนนะครับก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรนะฮะอันนี้ก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจธรรมชาติของมันเนี่ยเวลาเกิดลมแรงเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่นานนะครับจะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีที่ลมจะแรงสูงสุดนะครับจากนั้นก็จะค่อยๆลงแล้วก็จะเป็นเรื่องของฝนฟ้าคะนองต่อมาการเกิดในลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของกัสวินอย่างเงี้ยหรือลมกระโชกรุนแรงเนี่ยมันจะเกิดแป๊บเดียวนะแต่ว่าความรุนแรงมันมากแล้วบางที่อาจจะมีลูกเห็บตกด้วยโชคดีที่เมื่อวานนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่